วันนี้วันที่1 ตุลาคมนะครับ2566อัปเดตนิดนึงเมื่อวานที่ไม่ได้อัปเดตเนี่ยคือเรื่องคือ มันไม่มีมือถ่ายนะครับพอดีผมทำเตาอีกลูกหนึ่งนะผมก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับเดี๋ยวจะเอามาแชร์กันนะครับเรื่องการปั้นเตานะครับปั้นยังไงให้มันเร็วนะครับแล้วก็เสร็จเร็วด้วยไม่ต้องมาลีลาอะไรมากนะครับแล้วมั่นคงถาวรแน่นอน1,000,000%เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวผมจะแชร์ครับแล้วไม่ได้สิ้นเปลืองอะไรมากมายนะครับแล้วอย่างหนึ่งวันนี้ผมได้ไปดูคลิปของศูนย์รู้สึกจะศูนย์เผาขยะหรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจนะผมก็ไม่ได้อ่านคลิปนั่นนะครับที่กาญจนบุรีนะครับหรือเปล่าจำไม่ค่อยได้เดี๋ยวผมแชร์อีกทีนึงเรื่องการจัดการเรื่องควันนะครับเพราะเตาเนี้ยเรารู้อยู่ว่าควันมันมี2 สเต็ปที่ควันที่เรียกว่าควันบ้านะสเต็ปแรกคือตอนจุดเตาใหม่ๆนะครับควันสีขาวประกอบด้วยไอ้น้ำควันหนักตัวนี้นะครับจะกระจายข้างล่างในกรณีเราใส่ท่อใส่สแต็กสูงขนาดไหนมันก็จะวิ่งลงล่างนะครับเพราะมันหนักมันมีแต่ไอ้น้ำนะครับแล้วก็ควันที่2ที่มันเป็นสีขาวอมเหลืองนิดๆอมสีเทานะครับอันนั้นคือเตาใกล้จะสมบูรณ์แล้วใกล้จะเข้าสู่สมการที่3ของผมนะแต่ทฤษฎีของคนอื่นก็นิยามกันเอาเองแล้วกันนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะจัดการลองดูก่อนเทสนะครับถ้าในกรณีมันผ่านปุ๊บเนี่ยเราก็จะไม่ต้องลำบากแล้วพอมันเป็นศูนย์เผาขยะหรือศูนย์เผาอะไรสักอย่างนะครับแต่ตอนที่เขาเทสเนี่ยคือเขาเผาชานอ้อยนะครับมันก็เวิร์กนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเทสก็คือไม่อาจจะไม่คอมพลีท100%นะครับควันมันมาไม่เต็มแต่ว่าหลักการเนี้ยมันได้อยู่แล้วนะครับที่ผมเคยเสนอไว้ก็คือเรื่องไซโครนนะครับseparator ก็คือใช้หลักการของแรงเหวี่ยงแล้วก็เอาให้มันลงของหนักๆอะไรเนี่ยให้มันลงล่างของเบาขึ้นบนนะครับแล้วก็มีถ้าในอุตสาหกรรมเนี่ยเขาจะมีฮอปเปอร์ข้างบนอีกนะครับกองอีกทีหนึ่งมันก็ค่อนข้างจะเป็นการทรีทเมนต์คือการบำบัดนะถ้าในกรณีท่อยื่นไปข้างบนเนี่ยผมเห็นด้วยนะครับเพราะว่ามันก็ไปกระจายข้างบนมันก็ไปอยู่ข้างบนอีกแหละที่เราบอกว่ามันเป็นมลภาวะนะมันไม่ใช่การแก้ปัญหานะครับนั้นแต่ถ้าเป็นวิธีนี้เนี่ยผมว่าโอเคเวิร์กนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแชร์อีกทีนึงนะครับเดี๋ยวเก็บภาพเยอะๆแล้วผมจะตัดต่อวิดีโอเพราะตอนนี้ผมมีทุกอย่างแล้วทั้งคอมพิวเตอร์ทั้งอินเทอร์เน็ตในบ้านก็คืออินเทอร์เน็ตบ้านนะผมก็ static IP นะมันก็จะรวดเร็วทันใจนะครับอีกอย่างนึงคือเดี๋ยวผมจะเก็บภาพนิ่งด้วยนะครับแล้วก็ได้เอาไปทำคลิปดีๆเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้วกันเพราะว่าคลิปผมก็ยังเหมือนเด็กๆอยู่นะครับเดี๋ยวสักพักก็จะพัฒนาขึ้นนะครับแต่ว่าเรื่องเตานี่เดี๋ยวผมแชร์แน่นอนโคตรเร็วนะครับอันนี้ผมบอกก่อนนะทำไม่ถึงวันแล้วกันนะถ้าทำอันนี้ขนาดในแมนพาวเวอร์แค่2 คนนะครับถ้าทำหลายๆคนนี่ มันไม่ยุ่งยากด้วยครับเดี๋ยวผมจะมาแชร์ครับดีมากเลยนะครับแต่ผมจะดูก่อนนะว่าถ้าใช้ปูนซีเมนต์ร่วมเนี่ยจริงๆไม่ได้ซีเมนต์เยอะนะครับเนี่ยซีเมนต์หมดไปแค่ไม่เยอะนะครึ่งกระสอบเองเดี๋ยวผมแชร์อีกทีนึงครับโอเคขอบคุณครับแล้วครับ โอเคเลยนะครับได้เกิดนวัตกรรมแบบบ้านๆด้วยนะครับแล้วก็เอาเทคโนโลยีมาดัดแปลงขอบคุณนะครับคลิปที่มาเผยแพร่นะครับเรื่องการบำบัด ควันผมได้ทดลองก็โอเคนะ
แต่ว่าระบบผมเนี่ยคือมันยังไม่คอมพลีทยังไม่เวิร์กเท่าไหร่นะครับเพราะผมเอาน้ำก๊อกนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงคือเราไม่สามารถที่จะรวมควันให้ไปที่เดียวกันได้ ผมใช้พัดลมตัวหนึ่งนะครับเป็นพัดลมหม้อน้ำลดนะครับเอาเป็นตัวดูดนะครับแล้วก็เอาเข้าถังแต่เวิร์กนะครับก็คือในกรณีลมเนี่ยผมเคยเจอเรื่องเตาซูเปอร์ซันนะครับในกรณีเราเบิร์นไม่ใช่โฟลมแรงๆเนี่ยนะครับมันทำให้ควันเนี่ยหายไปนะแต่มันไม่ได้มีการทีเมนต์นะไม่ได้มีการบำบัดนะครับแบบนั้นแต่เนี้ยคือเราเอาดูดเข้าถังแบบนี้แล้วก็ให้สเปรย์น้ำเนี่ยจริงๆแล้วที่เจาะรูแล้วก็ใช้แบบนี้คือผมมันยังไม่มีมินิสปริงเกอร์นะครับแล้วก็มีปั๊มตัวหนึ่งที่อยู่ข้างล่างแล้วก็ให้น้ำมันเวียนกลับนั้นนะครับเวียนกลับไปกลับมาเพื่อให้มันสครับตัวควันนะครับซึ่งควันเนี่ยควันแรกของเตาเนี่ยมันเป็นควันหนักอยู่แล้วนะครับยังไงมันลงอยู่แล้วเราก็จัดการเรื่องควันได้ผมว่าโอเคนะครับประมาณเนี่ยเห็นไหมคุณแทบจะไม่เห็นควันขึ้นเลยขนาดผมแค่ฉีดน้ำนะฉีดน้ำแล้วก็ไม่ได้เห็นควันเข้าไหมครับมันก็กลายเป็นว่าไอ้น้ำที่ไปสัมผัสกับผมเอากาบมะพร้าวใส่นะครับผมไม่มีเหมือนในคลิปแกใช้ชานอ้อยนะครับเดี๋ยวสักพักนะเดี๋ยวผมจะใช้มินิสปริงเกอร์แล้วก็ใช้ปั๊มตัวหนึ่งเป็นตัว ดูดจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะทั้งหมดนี้นะครับทั้งพัดลมเป่าหน้าเตาทั้งพัดลมตัวดูดเนี่ยนะครับแล้วอย่างหนึ่งคือเดี๋ยวมินิสปริงเกอร์ที่ใช้ปั๊มเนี่ยผมจะใช้12โวลต์หมดเลยนะครับแล้วก็ใช้ PSU ของคอมพิวเตอร์นะครับอย่างตัวนี้ก็คือ150 วัตต์160 วัตต์นะครับมันเหลือนะครับได้ยินเสียงไหมครับพัดลมก็โอเคแรงแล้วอย่างหนึ่งคือพัดลมหม้อน้ำนี่ตัวนี้10 นิ้วก็ราคาก็ไม่เยอะนะครับราคาประมาณ300 กว่าบาทนะครับมันจะทนความร้อนในกรณีที่ควันเราเป็นสเต็ปที่2นะครับควันมันร้อน ไอ้ควันที่ว่าแสบตาเนี่ยเรื่องพาร์ติเคิลของควันนี่ผมว่าไม่เกี่ยวเท่าไหร่นะแต่ว่าก็เกี่ยวนะตอนแรกคือน้ำหนักมันเยอะนะมันก็เลยเนี่ยไม่ต้องฉีดน้ำเยอะมันก็ไม่ขึ้นละถูกไหมครับเพราะว่ามันไปจับกับกาบมะพร้าวไงนะครับที่มีความชื้นมันก็บำบัดได้70-80%เลยนะผมก็ว่ามันเวิร์กนะครับแล้วอย่างหนึ่งคือถ้าเราอยู่ในเขตของชุมชนนะครับอันนี้คือไม่มีท่อนะครับให้มันมารวมกันตรงนี้จริงๆแล้วอันนี้เป็นการเทสนะครับไม่ใช่ว่าเอาจริงนะครับเดี๋ยวอีกสักพักผมจะใช้มินิสปริงเกอร์ในการสเปรย์แล้วก็ใช้ปั๊ม12 โวลต์ตัวเล็กๆตัว100 กว่าบาทเองนะครับแล้วก็ใช้สเปรย์ขึ้นไปดูดกลับนะครับแล้วเราก็จะได้มาดูน้ำ ว่ามันเป็นสีคล้ำลงไหมนะแล้วก็ใส่พวกตัวกรองข้างในเนี่ยคือเรื่องคือให้น้ำน่ะมันสัมผัสกับควันเยอะที่สุดว่างั้นเถอะแล้วอย่างนึงคือในกรณีที่ควันเข้าข้างล่างเนี่ยมันไปดันขึ้นข้างบนมันก็ไปติดกับพวกกาบมะพร้าวอะไรเงี้ยจริงๆใช้อย่างอื่นก็ได้นะครับที่เป็นตัวจับถ้ามีตังค์หน่อยก็ใช้พวกใยต่างๆก็ได้ผ้าก็ได้เงี้ยนะครับมันก็จะทำให้มันจับกับน้ำได้ดีนะครับเราก็ใช้มินิสปริงเกอร์สเปรย์ข้างบนก็ได้อย่างปั๊มน้ำเราก็ตัวละ100 กว่าบาทถ้ามันตันเราก็คลีนเอาแล้วกันอีกอย่างหนึ่งคือถ้าในกรณีเตาแบบนี้เราไม่ต้องรันตลอดก็ได้ครับเพราะว่าควันตอนเตาติดมันจะประมาณนี้นะครับมันก็พอรับได้นะในกรณีที่เราอยู่ใกล้ชุมชนก็อาจจะต้องรันตลอดนะครับหมายถึงว่ารั้วติดกันนะแล้วเกิดควันแต่ถ้าในกรณีแบบเนี้ยสภาพแวดล้อมแบบเนี้ยผมว่าไม่ต้องเอาแค่ตอนที่มันเป็นควันบ้าตอนแรกกับควันสุดท้ายที่ผมเคยเอ่ยไว้นะที่เผาให้ดูเตานู้นนะโอเคไหมครับมันก็จะมีอะไรที่แตกต่างจากเดิมเพราะว่าเมื่อก่อนนี่คือพวกเราไม่ก็หนีกันอย่างเดียวหนีไปเผาในป่าไปเผาในกลางทุ่งนาเงี้ย ซึ่งมันก็เป็นการหลบนะครับ
ก็คือควันเนี่ยมันก็ขึ้นไปข้างบนนั่นแหละแต่นี้คือเรื่องคือจับควันให้มันลงมาข้างล่างแล้วก็เราก็เอาไปใช้ได้นะครับมันก็เป็นน้ำส้มควันไม้ที่ประกอบด้วยน้ำมันดินน้ำมันอะไรนี่แหละก็เอาไปใช้ได้แต่อย่าเอาไปกินแล้วกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวอัปเดตแค่นี้ก่อนนะครับอย่างน้อยก็คือได้นวัตกรรมอะไรใหม่ๆนะเราต้องทำให้มันดีขึ้นนะครับให้ระบบมันดีขึ้นคอมพลีทขึ้นสมบูรณ์ขึ้นเพื่อเราจะได้ไปให้ถ่านเรามีคุณภาพแล้วก็กำหนดราคาได้อะไรเงี้ยครับตามวัตถุประสงค์ของผมคือพัฒนาให้มันต่อเนื่องแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยที่ว่าเราก็ใช้เทคโนโลยีแบบที่เราหาได้มาเถอะเพราะว่าเรายังถ้าจะเทียบกับอุตสาหกรรมแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างห่างชั้นกันเยอะนะแต่ถ้าเกิดเป็นอุตสาหกรรมเนี่ยถ้าเป็นระบบแบบนี้เขาใช้ไซโคลสเปเรเตอร์นะครับภาษาไทยก็คือตัวแยกที่เคลื่อนที่แบบวงกลมวงเวียนแล้วกันวอร์ติกนะวอร์ติกก็คือเหวี่ยงแล้วก็ลงข้างล่างนี้นะครับไซโคลผมเคยเอานำเสนอไปครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวผมจะเอารูปแปะให้ดูนะครับถ้าอุตสาหกรรมเขาใช้แบบนั้นเราก็ทำยังไงดัดแปลงโดยที่ว่าให้ควันมันน้อยที่สุดเนี่ยผมว่าอย่างเงี้ยถ้าเกิด60-70%เนี่ยโอเคแล้วนะเราเผาในชุมชนก็ได้นะครับแต่มันสำคัญที่สุดคือคุณรวมควันยังไงให้มันมาตรงเนี้ยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้ามันมีปัญหาเรื่องที่เขาบอกว่าความร้อนของควันถูกไหมครับถ้าในกรณีสมการสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นความร้อนที่เราใช้ท่อ PVC แบบนี้ไม่ได้นะมันก็จะย้วยหมดเลยเหมือนอันเนี้ยเห็นนะเพราะคุณพ่อผมเอาต่อนะไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเป็นท่อใยหินหรือเพื่อนๆจะมีไอเดียอื่นมันก็ได้นะครับรวมให้มันมาเนี่ยให้มันตัวจริงตัวนี้มันเป็นพัดลมนะไม่ใช่โบเวอร์นะครับก็เอามาใช้แหละทีนี้ผมก็บอกว่าผมก็คิดว่าถ้าเป็นพัดลมหม้อน้ำเนี่ยมันก็อยู่กับความร้อนเนาะอยู่หน้าเครื่องเนี่ยถึงจะอยู่พัดไปตัวเครื่องก็ตามมันก็มีความร้อนตรงนั้นนะครับมันก็น่าจะทนได้ระดับหนึ่งผมยกตัวอย่างนะอย่างพัดลม CPU ที่ผมมาใช้เป่าเตาเนี่ยมันก็โดนความร้อนบ่อยนะมันก็ใช้เนี่ยผมใช้มา2 ปีแล้วมันไม่เห็นพังนะครับเราก็เอาพวกเนี้ยของที่เราหาได้นะครับแล้วก็ไม่แพงเอามาใช้ถ้าใครมีไอเดียอะไรใหม่ๆก็ลองแชร์กันมาดูนะครับในกรณีของผมเนี่ยคืออันนี้เวิร์กละนะแต่ไม่ใช่ว่าทำอย่างนี้นะก็ทำให้มันดีหน่อยนะครับอันนี้คือทดลองนะครับเรื่อง power supply ผมก็อย่างนี้นะครับผมก็เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับยังไงมันก็น่าจะดีกว่าเราให้ควันมันคุ้งเงี้ยถึงจะอยู่ในป่าก็เถอะนะครับอยู่ในป่าหรือคนที่ไปเผาถ่านมันก็คุณก็ได้สัมผัสกับควันอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นแบบนี้มันเป็นการบำบัดนะครับถ้าที่ว่ามีสแต็กสูงแล้วท่อสูงขึ้นไปข้างบนเนี่ยผมไม่เห็นด้วยนะครับไม่เห็นด้วยเลยเพราะมันไม่ใช่บำบัดก็แค่เราไปปล่อยให้มันกระจายข้างบนนะครับโอเคขอบคุณครับ